Cuckoo. Dạ, bắt đầu.
ผงพงอร่อยนี่ถ้าเกิดไม่ดูในเฟซก็ไม่รู้หรอกมาเลย มาใส่กล่องเล็กให้ ครับได้ครับไม่ไว้หน้ากันเลยคันนี้ครับ บาทเองเท่าไหร่60ค่ะ60ลูกพร้อมสิบเดี๋ยวนะแป๊บนึงอัพเด็ดไปนี่เด้ไปค่ะ
อีกทีนึงอ้าวถือไปส่ง ใส่รองเท้าด้วย ได้ไม่ใช่อันนั้นโอ้ยมั่วก็เนี่ย